ดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะโอเคปลุกพลังนะคะเรียกเสียงตื่นหน่อยนะคะโอเคก็ยินดีต้อนรับนะคะทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องเวราทาโร่ค่ะก็สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะไม่ว่าท่านจะรับชมรับฟังอยู่ที่ใดแห่งหนใดนะคะในโลกนี้ที่เข้าใจภาษาไทยนะคะก็ยินดีต้อนรับทั้งผู้ที่ติดตามรับชมอยู่แล้วนะคะแล้วผู้ที่ผ่านเข้ามาบังเอิญเห็นคลิปนี้นะคะผู้ที่ติดตามใหม่ใดๆก็แล้วแต่นะคะก็ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจไม่ว่าจะเป็นบางคนให้ซูเปอร์แตงบางคนพยายามไม่กดข้ามโฆษณาให้นะคะเพื่อให้แม่หมอได้ตังค์หรือบางคนเพียงแค่เข้ามารับชมรับฟังนะคะคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ก็ขอบคุณมากๆแล้วนะคะวันนี้ก็จริงๆเสียงเจ็บคออยู่นะคะแต่ว่าก็อยากอัดคลิปนะคะก็ถ้าเกิดว่าเสียงผิดเพี้ยนไปประการใดในวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าณขณะนี้นะคะประเทศที่แม่หมออยู่อากาศค่อนข้างเย็นมากๆแล้วนะคะสำหรับท็อปปิกหัวข้อวันนี้มาแบบเรนดอมคืออะไรสำหรับคนที่เข้ามาฟังใหม่แล้วไม่รู้นะคะเรนดอมก็คือเหมือนกับการอ่านไพ่เหมือนกับการอ่านเล่าเรื่องนิทานสั้นเรื่องหนึ่งซึ่งในกองไพ่ทั้งหลายแหล่นี้นะที่เห็นอยู่ตรงนี้ไม่มีให้เลือกสักกองนะคะไม่ได้เอามาทำนายแบบพิกอากาศว่ากองนั้นกองนี้นะคะแต่เป็นการใช้สำหรับไพ่ทั้งหมดนี้อ่านพลังงานโดยรวมในหนึ่งเรื่องเดียวจบเพราะฉะนั้นหากพลังงานตรงฟังต่อหากพลังงานไม่ตรงนะคะสามารถกดผ่านกดข้ามได้เพราะว่าคลิปนี้อาจจะไม่ใช่ของท่านแล้วนะคะก็ย้ำอีกทีก่อนที่จะเข้าสู่การทำนายอะไรก็ตามที่ไม่ได้สามารถพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์แล้วนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆมันเป็นการดูดวงโดยรวมเป็นการดูดวงฟรีด้วยซ้ำแบบสุ่มเพราะฉะนั้นเรื่องราวบางพาร์ทบางตอนมันอาจจะตรงกับท่านหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นให้รับชมรับฟังอย่างมีสตินะคะอะไรที่คิดว่าเป็นประโยชน์เอาไปปรับใช้แต่อะไรคิดว่าถ้าไม่ใช่ไม่ตรงข้ามผ่านได้เลยนะคะไม่ต้องซีเรียสเนาะโอเคในวันนี้มาท็อปปิกในเรื่องของคนดวงครูคนมีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะลงมาเกิดพร้อมกับภารกิจลับในโลกมนุษย์มีเส้นทางชีวิตไปแบบเป็นแบบใดบ้างมาฟังกันนะคะก็ยินดีต้อนรับสวัสดีอีกครั้งผู้มีบุญทุกท่านที่ได้พัดผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้หัวข้อนี้ค่อนข้างจะพิสดารหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆเพราะอาจจะอยู่ในบางพาร์ทบางตอนเนื้อหาอาจจะอยู่ในโหมดที่จับต้องไม่ได้ไม่มีจริงพิสูจน์ไม่ได้ไม่มีจริงในโลกมนุษย์พูดอย่างนี้ดีกว่าพิสูจน์ไม่ได้นะคะด้วยหลักวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆนะคะโอเควันนี้จะไม่เช็คพลังงานใครที่ผ่านเข้ามาฟังคลิปนี้เห็นหัวข้อสะดุดแสดงว่าพลังงานก็คงเป็นของท่านและก็ตรงท่านนะคะทีนี้มาขอดูซิว่าพลังงานของคนดวงครูถูกส่งมาเกิดในโลกมนุษย์นี้นะคะเพราะเหตุอันใดพลังงานท่านเป็นอย่างไรโอ้อีกหนึ่งใบโอเคโอ้โห The Hermit ก็ลงนะคะโอเคแต่มันรู้สึกเหมือนอยากเปิดอีกหนึ่งใบเอาเพิ่มหนึ่งใบโอเค
ขอเลื่อนมาก่อนนะคะเพื่อที่จะได้มีพื้นที่วางไพ่ขอย้ายฝั่งมาจะได้มีพื้นที่ในการวางไพ่นะคะโอเคโอ้โหพลังงานเป็นดวงครูจริงๆสมชื่อนะคะ The Hermit มาเองด้วยนะไพ่สำหรับนี้ค่อนข้างใบใหญ่มากมันเลยกินพื้นที่กินเฟรมไปนะคะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำอย่างนี้ก็ได้โอเคเริ่มกันเลยนะคะพลังงานใบแรกดูซิว่าใหญ่ไม่ใหญ่ได้ The Emperor ใบที่2ได้ Queen เหรียญใบที่3ได้ The Date ใบที่4ได้ The Wheel of Fortune ใบที่5ได้ Hermit ใบที่6ได้ King เหรียญเป็นพลังงานของธาตุดิน King Queen ทั้งหลายผู้มีบุญเทวดานางฟ้าทั้งหลายเลยนะคะผู้จุติลงมาบนโลกมนุษย์พร้อมกับเส้นทางชะตาชีวิตที่ถูกลิขิตมาแบบไม่เหมือนใครทีนี้คนที่เป็น The Emperor ลงมาเกิดเนี่ยบางคนเกิดมาพร้อมภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบแม้กระทั่งว่าตอนเด็กๆเนี่ยในบางคนนะคะก็อาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนกับวัยเด็กสักเท่าไหร่ในบางคนอาจจะเกิดในครอบครัวหรือสภาวะสังคมนะคะที่อยู่ในชนบทแล้วก็ต้องมีความดิ้นรนที่จะช่วยเหลือพ่อแม่ตัวเองหรือเพื่อที่จะเอาตัวรอดสูงนะคะมันเลยทำให้พอเวลาคุณเติบโตขึ้นมามันเลยทำให้เขาเรียกว่าคุณเหมือนคนแก่กว่าอายุในบางคนเหมือนกับอายุเราก็ประมาณนี้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันเหมือนกับคุณเหมือนเป็นคนอายุเยอะอย่างเช่นบางคนอายุ40อย่างเงี้ยแต่รู้สึกเหมือนเป็นคนผ่านโลกราวกับอายุ60ปีอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าในวัยเด็กของบางคนมันไม่ได้ใช้ชีวิตในวัยเด็กแบบนั้นหรือมันเกิดในสภาวะสังคมที่ต้องดิ้นรนต้องเติบโตบางคนเกิดมาในวัยที่ตอนเด็กๆก็คือช่วยพ่อแม่ทำงานบางคนทำไร่ไถนาหรือบางคนต้องเป็นพี่ต้องเขาเรียกว่าอินดิเพนเดนต์กับตัวเองหมายถึงมีความรับผิดชอบในตัวเองสูงตั้งแต่วัยเยาว์เลยทำให้บางทีแก่เกินอายุแก่เกินวัยไม่ได้หมายถึงรูปร่างหน้าตานะแต่ความเข้าใจในการใช้ชีวิตในโลกแล้วก็การดำรงชีวิตอย่างมีสติปัญญาหรือเฉลียวฉลาดกว่าคนอื่นในวัยของคุณเองในอายุของคุณเองนะคะบางคนเกิดมาเนี่ยมีลักษณะมาดทรงที่เกิดมาพร้อมอำนาจเลยเกิดมาพร้อมอำนาจเลยตั้งแต่เกิดบางคนเนี่ยบางคนก็คือเขาเรียกว่าเป็นพลังของคนที่มีบารมีคือมีคอนเนคชั่นเพื่อนฝูงคนรู้จักรายล้อมลุมล้อมหรือเป็นคนมีเขาเรียกอะไรมีเครดิตดีคนนั้นคนนี้เยอะรู้จักเยอะอำนาจบารมีดีมาเกิดมาพร้อมลักษณะของนักสู้ความมีอำนาจในตนเองโดดเด่นในกลุ่มสังคมวรรณะชนชั้นที่ตัวเองเป็นอยู่ตามสังคมตามกลุ่มสังคมนั้นๆหากคุณอยู่หมู่บ้านนึงอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะโดดเด่นในหมู่บ้านนั้นในกลุ่มเพื่อนของคุณอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นพลังงานของการที่ทำลายล้างบางอย่างจบสิ้นบางอย่างได้ด้วยเป็นพลังงานของการริเริ่มบุกเบิกก่อตั้งสรรสร้างนะคะและเป็นพลังงานของการที่มีความสำคัญในการที่มีผลสำคัญในการใช้ชีวิตของคนอื่นอย่างบางคนก็คือเขาเรียกว่า
มีสติปัญญามากๆไม่ว่าจะพูดจะพิมพ์จะอะไรลงสื่อโซเชียลเนี่ยมีอิทธิพลต่อคนรอบข้างเยอะหรืออยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่มีความสำคัญต่อองค์กรเป็นจุดศูนย์รวมที่มีความสำคัญต่อทุกสาขาทุกแผนกทุกองค์กรนะคะและบางคนน่ะก็เกิดมาพร้อมกับภาระหน้าที่ที่ได้ถูกรับมาในความเงียบที่ไม่มีคนรู้จักคุณเป็นม้ามืดแต่คุณทรงอิทธิพลลับๆจากข้างในส่งออกสู่สาธารณะบางคนเป็นลักษณะการทำงานเบื้องหลังคนอื่นอยู่ในความสำเร็จเบื้องหลังเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผู้อื่นนะคะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลเป็นแนวทางเป็นแบบอย่างในการนำทางสติปัญญาหรือในการที่ไกด์ไลน์เส้นทางชีวิตผู้อื่นหรือเป็นหัวหน้าเป็นคนแบกรับเป็นผู้นำในเครือญาติในครอบครัวในกลุ่มสังคมในเพื่อนฝูงในคนหมู่มากนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดดวงชะตาของพลังงานของคนกลุ่มนี้1จะเกิดมาพร้อมความเก่งความเอาตัวรอดไม่ว่าคุณจะเก่งในเรื่องของเขาเรียกว่าเก่งในเรื่องการศึกษาในชั้นเรียนหรือบางคนเก่งในการเอาชีวิตรอดเก่งในการใช้ชีวิตในโลกภายนอกนะคะแล้วแต่ว่ามันจะตรงแบบไหนกับใครบ้างเพราะมันเป็นการดวงโดยรวมแล้วก็พลังงานของคุณเนี่ยเป็นพลังงานของการที่มีความหนักแน่นอดทนทรหดต่อสู้กับชีวิตได้ดีแล้วสูงมากและเป็นพลังงานของการที่ทำลายล้างหรือจบสิ้นบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยอย่างเช่นใครคนหนึ่งกำลังหลงทางอยู่ในการใช้ชีวิตแต่พอได้มาพบเจอคุณมาปรึกษาหารือกับคุณบุคคลเหล่านั้นน่ะจะจบปัญหาจบความสงสัยแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจสัจธรรมบางอย่างหรือเข้าใจในเรื่องราวชีวิตบางอย่างได้นะคะคือจบความสงสัยสิ้นทุกปัญหาคาใจของเขาแล้วได้เกิดเป็นการเริ่มต้นใหม่ในการเริ่มใช้ชีวิตใหม่เปลี่ยนมุมมองแนวทางแนวคิดใหม่อย่างเงี้ยแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นอิทธิพลมาจากการให้คำแนะนำของคุณอย่างนี้เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริงภารกิจลับที่ลงมาคือเขาเรียกว่าทุกคนในนี้ที่เข้ามาฟังคุณเป็นผู้ถูกเลือกในการที่ลงมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์การทำงานเบาเพื่อสังคมใช้คำว่าทำงานเบาเพื่อสังคมนอกเหนือไปจากการใช้ชีวิตธรรมดาปกติเหมือนปุถุชนคนธรรมดาของคุณแล้วคุณก็ยังได้รับภาระหน้าที่ภารกิจลับในการทำงานเบาช่วยสังคมคือต้องเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณการเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณคืออะไรการเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของคุณไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเป็นนักบวชแต่ในบางคนในที่นี้เป็นเขาเรียกว่าไลฟ์โค้ชได้เป็นนักบวชจริงๆเป็นพ่อหมอแม่หมอเป็นหมอดูอย่างนี้หรือบางคนทำงานในสายอาชีพที่ผ่านโลกมารวดเร็วหรือเข้าใจโลกได้อย่างละเอียดลึกซึ้งกว่าคนปกติทั่วไปก็มักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นๆให้กับเพื่อนร่วมงานหรือคนละแวกใกล้ชิดใกล้เคียงของคุณนั่นเองคือคนนับถือเคารพคุณให้คุณเป็นอาวุโสให้คุณเป็นที่ปรึกษาไกด์ไลน์ชีวิตแนะนำแนวทางผู้อื่นในคาบของคฤหัสถ์ปกติที่ทำมาหากินเป็นมนุษย์เดินดินกินข้าวแกงทั่วไปเนี่ยเขาเรียกว่าบางคนก็อยู่ในการทำงานสายลับแบบเงียบๆไม่มีคนรู้จักคุณแต่ถูกส่งมาเพื่อคนที่มีบุญสัมพันธ์ที่รู้จักในกลุ่มในหมู่บ้านในตำบลในอำเภอของคุณอาจจะเป็นแกนนำคุณอาจจะโดดเด่นคุณอาจจะให้คำปรึกษาในกลุ่มสังคมที่เกิดมามีบุญสัมพันธ์ก็จะรายล้อมอยู่ในละแวกนั้นนะคะ Destiny เนี่ย The Wheel of Fortune เนี่ยคือมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของผู้อื่นนะคะมีความสงบภายในแล้วมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดสามารถเข้าใจสัจธรรมความเป็นจริงในชีวิตของมนุษย์โลกได้ดีได้ละเอียดลึกซึ้งมากกว่าคนอื่นๆแล้วพลังงานนี้ก็มักจะมาพร้อมบททดสอบบางอย่างที่
ก็เขาเรียกว่าหนักหนาสาหัสพอควรเอาเรื่องเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเมสเสจนี้สารนี้คลิปนี้ทำมาเพื่อให้ทุกท่านนะคะได้ตื่นรู้เข้าใจแล้วไม่บอบช้ำกับการที่ลงมาปฏิบัติหน้าที่ให้กับมวลมนุษย์ในสิ่งที่ท่านอาสาลงมาอย่างเต็มใจเองแต่เมื่อเจอบททดสอบบางอย่างที่สงสัยและหาคำตอบไม่ได้และไม่เข้าใจในเส้นทางบางอย่างที่คุณเชื่อกันว่าการทำดีนั้นจะได้ดีแต่ทำไมเส้นทางชีวิตของคุณจึงมีบททดสอบและถูกทดสอบจากจักรวาลมากกว่าคนอื่นเจ็บช้ำอัตคัดยากแค้นอัตคตมากกว่าผู้อื่นทั้งที่คุณเป็นผู้ที่ลงมาช่วยผู้อื่นในการนำทางเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณนะคะแต่ทำไมบททดสอบของคุณถึงมาพร้อมกับวิบากกรรมหรือเขาเรียกว่าเส้นทางอันหนักหนานี้ที่ยากจะผ่านไปได้นะคะทีนี้มาเปิดไพ่ดูกัน The Judgmentอันที่มันถ้าเป็นอย่างนั้นโอเคโอเคได้กี่ใบกันบ้างนะคะมาดูกัน Chariot สิ่งนี้นะคะ3 ใบข้างล่างขอเรียงไพ่แป๊บหนึ่งนะคะเส้นทางที่ยากลำบากนี้มาพร้อมบททดสอบแล้วก็ต้องมาปฏิบัติภารกิจลับอีกแต่ในขณะเดียวกันนะคะก็ถูกรีชาร์จพลังตลอดเวลาจนบางคนในที่รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วนะคะบททดสอบหนักเกินไปนะคะทดสอบหนักจนจะตุยแล้วนะคะเดี๋ยวจะอ่านไพ่ให้ฟังนะคะก็คือบางทีถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงรถแทรกเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะคะพอดีบ้านอยู่ใกล้ถนนใหญ่มาก The Judgment นะคะคือคุณเนี่ยเป็นคนที่ยึดถือยึดมั่นในความถูกต้องในความยุติธรรมแล้วก็เป็นคนที่มีไฟในการที่จะผลักดันขับเคลื่อนตัวเองให้ไปสู่ความสำเร็จนะคะและเป็นคนที่มีสติปัญญาที่ชาญฉลาดมากถ้าเกิดว่าคิดที่จะลุยหรือจะเรียนรู้สิ่งใดแล้วเนี่ยจะเข้าถึงสิ่งนั้นโดยแก่นแท้แบบลึกซึ้งรู้ลึกรู้จริงและเป็นคนที่รอบรู้เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายเป็นคนที่รอบรู้กับทุกเรื่องนะคะแล้วไม่ใช่ว่ารอบรู้แบบเล็กน้อยรอบรู้กับทุกเรื่องแล้วค่อนข้างศึกษามันอย่างลึกซึ้งละเอียดถ่องแท้ด้วยและเป็นคนที่มีไฟที่จะผลักดันขับเคลื่อนให้ตัวเองไปสู่ความสำเร็จและเป้าหมายแล้วก็เป็นคนที่เด็ดขาดแน่จริงเด็ดเดี่ยวเอาจริงนะคะเป็นคนที่เที่ยงธรรมและมีความยุติธรรมในใจมีจริยธรรมและศีลธรรมในตัวเองด้วยแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่หัวสมัยใหม่เป็นคนที่ทำตัวไม่เป็นน้ำเต็มแก้วพร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนตัวเองเสมอตลอดเวลาเพื่อให้ได้รับการพัฒนาต่อยอดอยู่รอดและเป็นคนที่ฉลาด
ยิ่งขึ้นไปทันคนยิ่งขึ้นไปทันยุคทันสมัยยิ่งขึ้นไปนะคะเป็นคนที่พร้อมเปิดรับและเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่มีจุดสิ้นสุดแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่พร้อมสู้พร้อมลุยจริงๆก็ไม่ใช่เป็นคนที่ชอบที่จะมีปัญหากับใครแต่หากว่าจะมีและหากว่ามันจะเป็นต้องมีคุณก็ต้องมีนะคะคุณเป็นคนเช่นนั้นแต่ในขณะเดียวกันก็มักจะมีโอกาสมีโชคดีในเรื่องของการงานเข้ามาเสมอแต่ก็ไม่พ้นกับสภาวะของอุปสรรคหรือสิ่งที่เข้ามาเบรกชีวิตของคุณในช่วงที่คุณกำลังจะก้าวเข้าสู่สภาวะของความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์แต่สุดท้ายแล้วแต่อย่างใดก็ตามสิ่งที่คุณได้อธิษฐานจิตลงมาเพื่อปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับภารกิจสวรรค์นี้นะคะคุณจะได้รับความสุขอย่างแท้จริงในบั้นปลายหรือบทสรุปสุดท้ายของชีวิตแต่ระหว่างนี้สิ่งที่คุณต้องเจอคืออะไรบางคนต้องเข้าใจว่าคุณจะต้องเผชิญกับสภาวะของความโดดเดี่ยวเพื่อที่เป็นเหตุผลที่ว่าฝึกความแข็งแกร่งฝึกจิตฝึกความแข็งแกร่งภายในจิตใจของคุณในเวลาที่คุณทำอะไรบางอย่างเนี่ยเหมือนไร้ซึ่งคนสนับสนุนไร้ซึ่งผู้คนเหลียวแลในบางคนเติบโตมาอย่างลำพังอย่างโดดเดี่ยวแต่ด้วยสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งและแข็งแรงของคุณเลยทำให้คุณผ่านเอาชนะอุปสรรคมาได้ฉลุยทุกอย่างโดยที่ไม่บอบช้ำเลยแล้วก็เอาสิ่งที่คุณได้เจอทั้งหลายแหล่เหล่านั้นมาเป็นครูมาเป็นแรงผลักดันให้กับตัวคุณได้ขับเคลื่อนเพื่อที่จะให้คุณเอาชนะทุกอุปสรรคทุกคำสบประมาทได้ในบางคนน่ะเห็นคุณในสมัยก่อนเห็นคุณในวัยเด็กเนี่ยก็ดูถูกหรือไม่ค่อยใส่ใจนะคะบางคนอาจจะตอนเด็กๆเนี่ยเกิดมาหน้าตาแบบว่าไม่สวยนะคะผิวคล้ำอย่างเงี้ยหรืออยู่ในชนบทที่แบบมอมแมมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะไม่ได้เกิดในสภาวะครอบครัวที่ไม่ได้แบบว่าอำนวยอวยชัยหรือมีพร้อมอะไรให้ขนาดนั้นนะคะแต่บางคนก็เกิดมาพร้อมกับทุนทรัพย์หรือรากฐานชีวิตที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะทีนี้คุณเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจความแข็งแกร่งในความเงียบในบางคนเนี่ยตื่นรู้ได้ไวเพราะว่าเป็นพลังงานของฤาษีคุณจะเห็นไหมเป็นพลังงานของ The Hermit พลังงานตรงนี้เนี่ยพลังงานของ The Hermit นะคะและพลังงานของตรงเนี้ยคือพลังงานของ Wisdom เนี่ยหมายถึงปัญญาความเฉลียวฉลาดบางคนมันผ่านอุปสรรคปัญหามาได้แบบคือในช่วงที่คุณทุกข์ที่สุดคุณอาจจะไม่มีใครอยู่เคียงข้างคุณแล้วเป็นจุดปัญหาหรือสภาวะที่เจอมันไม่มีคนเคยเจอมาก่อนแล้วดันเป็นคุณเท่านั้นที่ต้องพาตัวเองเป็นฮีโร่ให้กับตัวเองก้าวข้ามผ่านปัญหาเหล่านั้นนะคะในบางคนถึงกับผ่านสิ่งนั้นมาจนเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้งแล้วเข้าใจว่าความแข็งแกร่งในความเงียบคืออะไรบางครั้งความเงียบความโดดเดี่ยวมันไม่ใช่ศัตรูนะแต่มันเป็นเพื่อนที่มักจะสร้างโอกาสให้เราได้ใคร่ครวญและเติบโตในวิถีที่ลึกซึ้งการอยู่กับตัวเองในช่วงเวลาหนึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความแข็งแกร่งภายในเพราะฉะนั้นในวิถีชีวิตที่คุณกำลังเผชิญอยู่แม้คุณจะเจอกับความโดดเดี่ยวจงอย่าเจ็บปวดกับมันนะคะมันเป็นโอกาสในการที่เราจะได้ใคร่ครวญและเติบโตในวิถีที่ลึกซึ้งการอยู่กับตัวเองในช่วงเวลาหนึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความแข็งแกร่งภายในนะคะ 2. การที่คุณโกรธและโทษโชคชะตาโทษสวรรค์โทษเส้นทางชีวิตของคุณมันไม่ใช่พลังนะแต่มันคือกรงขังหากคุณปล่อยให้ความไม่เข้าใจความโกรธนะคะเข้าครอบงำคุณการตัดสินใจและการกระทำจะตกอยู่ในอำนาจของมันการควบคุมอารมณ์คือศิลปะแห่งอิสรภาพที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเมื่อคุณทำดีคุณช่วยคนแล้วคุณไม่ได้ดีตอบแทนคุณเจอบททดสอบที่หนักหนาทำดีแล้วยังจนอยู่ทำดีแล้วทำไมถึงตกระกำลำบากนะคะคุณอาจจะติดอยู่กับความสงสัยเหล่านั้นนะคะแต่อย่าผิดหวัง
นะคะอย่าผิดหวังอย่าท้อแท้อย่าคิดอย่างนั้นความผิดหวังที่คุณเจอจงขับเคลื่อนและปรับเปลี่ยนมันผลักดันให้กลายเป็นครูผู้ทรงคุณค่าในชีวิตให้คุณจำไว้อย่างหนึ่งว่าทุกครั้งที่ล้มเหลวเราจะได้บทเรียนจากมันคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยพลาดแต่คือคนที่มองความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเติบโตและการแก้ไขนะคะในบางครั้งในชะตาชีวิตที่คุณต้องโดดเดี่ยวหาใครเป็นที่พึ่งไม่ได้ในช่วงที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาจงใช้ความสงบและสติปัญญาเหมือนไพ่ใบนี้นะคะแล้วสิ่งที่เขาสร้างคุณมาเขาสร้างคุณให้มีสติปัญญามาเพื่ออะไรเพื่อให้คุณได้มีสติปัญญาได้เป็นฮีโร่ให้กับตัวเองได้ก้าวข้ามผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาได้แล้วให้เข้าใจว่าในช่วงเวลาที่คุณโดดเดี่ยวแล้วไม่มีใครช่วยเหลือคุณเขาต้องการให้คุณได้เรียนรู้ความสงบแล้วใช้ความสงบนั้นเปลี่ยนเป็นปัญญาเพื่อหาคำตอบและหาทางออกให้กับชีวิตความสงบมันจะคือคำตอบมันจะคือความสุขให้กับคุณแทนที่จะมองหาสิ่งที่ทำให้ไม่พอใจไปเรื่อยๆให้เปลี่ยนทิศทางความคิดมองหาความสุขจากภายในและฝึกฝนตัวเองให้รู้จักความสงบเพราะความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งรอบตัวแต่ขึ้นอยู่กับวิถีที่เรามองโลกเพราะฉะนั้นจงปรับเปลี่ยนความผิดหวังสถานการณ์ที่เป็นอยู่นี้ให้เป็นความสงบสุขหรือให้ขับเคลื่อนมันออกมาให้พยายามออกมันมาได้โดยการขับเคลื่อนความเงียบงันนี้เป็นสติปัญญาแทนที่ว่าจะนั่งโทษสวรรค์นั่งน้อยใจว่าช่วยเหลือคนก็ทำไมตกทุกข์ได้ยากอยู่ทำดีขนาดนี้ก็ยังจนอยู่จริงๆแล้วคุณรู้ไหมว่าปัจจัยภายนอกมันไม่ได้เป็นสิ่งที่จะบ่งบอกว่าคุณจะมีความสุขหรือคุณจะประสบความสำเร็จอย่างไรเพราะแท้จริงแล้วมนุษย์คนเราทุกคนก็ปรารถนาความสุขที่แท้จริงเพราะว่าถ้าเกิดว่าการมั่งมีหรือความร่ำรวยมันเป็นความสุขจริงๆอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นคนรวยจะไม่ทุกข์มันยังมีคนรวยทุกคนรวยเนี่ยยังทุกข์ยังเศร้ายังกังวลยังเครียดยังวิตกกับปัญหากับอุปสรรคต่างๆที่ตัวเขาเองต้องเผชิญอยู่ทุกวี่ทุกวันการมั่งมีการมั่งคั่งของเขามันจึงไม่ใช่คำตอบของความสุขที่แท้จริงแต่ผู้ที่ลงมาด้วยภารกิจลับเหล่านี้ทำไมคุณถึงต้องถูกซัดด้วยบทเรียนแบบหนักหนาสาหัสเพื่อให้คุณได้สงบนิ่งและแข็งแกร่งจากภายในอย่างแท้จริงเพื่อให้คุณได้เข้าใจว่าการที่คุณจะช่วยเหลือคนอื่นได้คุณต้องมีความแข็งแกร่งและมีความสุขจริงๆจากภายในก่อนคุณจะต้องไม่เป็นผู้ที่บอบช้ำจากบททดสอบเมื่อคุณแข็งแกร่งมั่นคงและเป็นผู้ที่ไม่บอบช้ำจากบททดสอบที่เข้ามากระทบชีวิตคุณได้แล้วตอนนั้นแหละมันเป็นเวลาสำคัญที่คุณจะออกทำภารกิจช่วยเหลือผู้อื่นได้แต่ในขณะเดียวกันการที่คุณยังหลวมอยู่จิตใจยังไม่ได้แข็งแกร่งจากภายในจริงๆแล้วคุณก็ช่วยเหลือผู้อื่นไปด้วยในขณะเดียวกันมันจะนำมาซึ่งความบอบช้ำให้กับตัวคุณเพราะมันเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจเวลาคุณจุติลงมาเกิดแล้วคุณจะจำสัญญาหรือแรงอธิษฐานจิตของคุณไม่ได้หรอกแต่สิ่งที่คุณจะรู้ก็คือคุณจะเข้าใจไปตามสัจธรรมความเป็นจริงในการดำรงชีวิตของมนุษย์โลกว่าทำดีต้องได้ดีช่วยเหลือผู้อื่นผู้อื่นต้องช่วยเหลือกลับแต่จริงๆแล้วคุณคือผู้ถูกเลือกให้มาเป็นผู้ช่วยเหลือมีจิตโพธิสัตว์เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณจิตวิญญาณในที่นี้หมายถึงเป็นผู้ให้ทานด้วยปัญญาแก่ผู้อื่นไม่ว่าจะในรูปแบบของคฤหัสถ์พระสงฆ์องค์เจ้าไลฟ์โค้ชหรือสัมมาอาชีพของคุณแต่การที่คุณจะปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้องแล้วดีแท้และไม่บกพร่องนี้คุณจึงถูกบททดสอบท้าโถมเข้ามาในชีวิตทุกๆช่วงเวลาในการที่ทำให้คุณแข็งแกร่งจากการได้รับอุปสรรคปัญหาเหมือนเหล็กพูดง่ายๆพูดอย่างนี้แล้วงงใช้คำง่ายๆว่าเหมือนคุณเหมือนเป็นเหล็กตีเหมือนเป็นช่างตีดาบเอางี้แล้วกันทำไมทุกครั้งต้องสาดไฟร้อนๆใส่คุณเพื่อที่จะได้ตีดาบได้อย่างแข็งแกร่งและคมนะคะเพราะฉะนั้นดาบมันจะออกมาอย่างแข็งแกร่งและคมได้
ตีมันออกมาอย่างสวยงามได้เนี่ยมันจะต้องใช้ไฟที่ร้อนเผามันถึงจะออกมาแข็งแกร่งแล้วเฉียบคมนะคะคุณเองก็เหมือนกันในทุกช่วงอายุช่วงชีวิตที่คุณกำลังเผชิญกับบททดสอบในชีวิตเนี่ยเขาส่งมาเพื่อปลุกความแข็งแกร่งสร้างความแข็งแกร่งจากจิตวิญญาณภายในของคุณให้ได้ให้เที่ยงเพื่อที่คุณจะได้ทำภารกิจนี้อย่างเข้าใจอย่างไม่บอบช้ำแล้วก็เป็นผู้ที่นิ่งและมั่นคงด้วยตัวเองในภายในได้ก่อนแล้วถึงสามารถส่งสารส่งพลังความสุขหรือส่งพลังแห่งความเข้าใจหรือสติปัญญาเหล่านั้นออกสู่สาธารณชนได้อย่างมีคุณภาพนะคะเพราะฉะนั้นการพัฒนาตนเองเริ่มที่ใจสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือโฟกัสที่ตัวเองการเปลี่ยนแปลงภายนอกจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีความแข็งแกร่งภายในจงเลือกที่จะพัฒนาตัวเองก่อนที่จะมองออกไปข้างนอกก่อนนะคะก่อนที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นต้องแข็งแกร่งแล้วช่วยเหลือตัวเองให้ได้จริงๆก่อนเพราะว่าถ้าทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปโดยปราศจากการเข้าใจหรือการตระหนักรู้ที่สมบูรณ์เนี่ยมันจะทำให้คุณช่วยเหลือคนอื่นไปพร้อมๆกับการบอบช้ำแล้วสิ่งสุดท้ายก็คืออะไรการช่วยเหลือของคุณจะเป็นหอกทิ่มแทงย้อนกลับมาเผาไหม้คุณให้มอดไหม้ในที่สุดเพราะว่าคุณไม่ได้เป็นผู้ที่เข้าใจมั่งมีและแข็งแกร่งภายในจิตใจจริงๆเวลาถูกอุปสรรคปัญหาเข้ามาทดสอบคุณถึงอ่อนแอและบอบช้ำตลอดเวลาและบางคนในที่นี้ซึมเศร้าเป็นโหมดอารมณ์ทั้งดูทั้งพระจันทร์ทั้งพระอาทิตย์เป็นภายนอกเนี่ยยิ้มทุกอย่างโอเคฉันโอเคนะคะแต่ว่าภายในเกิดความเหนื่อยล้าเกิดความท้อแท้เกิดสภาวะที่อ่อนไหวนะคะคือมันต้องทำตัวเป็นความแข็งแกร่งตลอดเวลาแล้วมันมีความขัดแย้งในตัวเองตลอดเวลาว่าทำไมเราช่วยเหลือคนอื่นแล้วเราถึงไม่ได้ดีนะคะแต่จริงๆแล้วคนที่เป็นดวงครูคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยแหละสิ่งที่คุณต้องรู้เลยคือคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเป็นคนที่ทำชั่วไม่ได้ถ้าทำชั่วแล้วคุณจะเจอบททดสอบหรือคุณจะเจอบทลงโทษแบบหนักหนาคนอื่นทำได้นะแต่คุณทำบ้างคุณเจอหนักเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนดวงครูเกิดมาต้องอยู่ในความเที่ยงธรรมในความยุติธรรมตลอดเวลาคิดเล็กแล้วก็ขโมยคนอื่นหรือคิดไม่ซื่อหรือขาดจริยธรรมขาดคุณธรรมทางใจเนี่ยไม่ได้เลยถ้าเพียงแค่คิดจริงๆก็อาจจะไม่ได้เป็นไรนะแต่เมื่อมันคิดแล้วนำมาสู่การกระทำออกมาเนี่ยคุณจะเจอบทลงโทษแบบหนักเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาฟังพลังงานในคลิปนี้ทำดีได้อย่างเดียวทำชั่วไม่ขึ้นบางคนเข้าไปขโมยเงินเข้าไปนั่นนี่รอดคนอื่นจับไม่ได้แต่พอคุณทำบ้างเรียนแบบเขาบ้างคุณโดนจับเลยนะเป็นอย่างนั้นเป็นอะไรที่แบบขโมยหรือทำชั่วไม่ขึ้นบางทีไปเอาเงิน100ไปซื้อน้ำ20แม่ค้าบังเอิญทอนผิดมาให้เราเป็น100อย่างเงี้ยคนอื่นเก็บใส่กระเป๋าเงียบกลิบนะไม่พูดแต่พอคุณทำบ้างวันต่อมาเงินคุณหาย 2,000จากการที่คุณได้คืนมา1ได้กำไรมาเท่าตัวอย่างเงี้ยได้กำไรเพิ่มมา20อย่างเงี้ยหรือ100เท่าตัวอย่างเงี้ยแต่หายกว่านั้นอย่างเงี้ยแม่ค้าซื้อไป20แม่ค้าทอนมา100กลายเป็นว่าเท่าไหร่ได้180ใช่ไหมได้กำไรมาอีกได้กำไรมา100จากการลงทุนไป20ซื้อน้ำเสียเปล่าไปแต่เงินหาย 2,000 วันต่อมาโดยไม่มีสาเหตุอย่างเงี้ยอันนี้คือบทลงโทษของคุณเนี่ยคนที่เป็นดวงครูคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยมันมักจะเป็นเส้นทางชีวิตแบบนั้นแล้วส่วนใหญ่แล้วจะประสบความสำเร็จแบบโลดโผนเส้นทางชะตาชีวิตนั้นมักไม่ค่อยมีครูหรือผู้รู้คอยแนะนำคอยให้คำปรึกษาส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสภาวะที่ต้องงมค้นหาคำตอบอะไรต่างๆด้วยตัวเองจนได้รู้เส้นทางวิธีที่จะเอาตัวรอดหรือผ่านจากสถานการณ์นั้นเพื่อมาเป็นครูบอกต่อส่งต่อให้ผู้อื่นเนี่ยเขาเรียกว่า
คนดวงครู คนมีการกบฏการฝ่ามือลงมาพร้อมภารกิจลับซอฟต์พาวเวอร์หรือการทำงานเบาเพื่อสังคมยกระดับจิตผู้คนเป็นที่ปรึกษาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณลงมาเพื่อให้ทานคนด้วยปัญญาแต่ในขณะเดียวกันก็มักจะถูกทดสอบด้วยบทเรียนชีวิตหนักๆเพื่อตีเหล็กให้แข็งแกร่งเพื่อปลุกความแข็งแรงเพื่อสร้างความแข็งแกร่งภายในขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในพลังงานนี้บางทีคุณอาจจะมีเส้นทางชีวิตที่โดดเดี่ยวในขณะที่คุณโดดเดี่ยวนั้นอ่ะมันไม่ได้คุณต้องบอบช้ำหรือร้องไห้หรือโทษชะตาชีวิตนะแต่มันเป็นสภาวะที่คุณจะต้องฝึกตัวเองสร้างโอกาสนี้ใคร่ควรและเติบโตในวิถีที่ลึกซึ้งการอยู่กับตัวเองการอยู่กับความโดดเดี่ยวนี่แหละเป็นช่วงเวลาสำคัญในการชาร์จพลังในการสร้างความแข็งแกร่งภายในขึ้นสำหรับตัวคุณนะคะเพราะฉะนั้นการควบคุมอารมณ์คือกุญแจความสำเร็จด้วยในคนกองนี้ในคนพลังงานคลิปนี้เพราะคนที่ควบคุมอารมณ์ได้มันไม่ใช่แค่หลีกเลี่ยงความผิดพลาดนะแต่ยังเพิ่มโอกาสในการเติบโตคนที่ปล่อยให้อารมณ์นำทางจะติดอยู่ในวงจรของความเสียใจเพราะฉะนั้นคุณเองต้องรู้จักและต้องเข้าใจในข้อนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ยินดีทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้เพราะคุณอาจจะได้ไขข้อข้องใจบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวคุณเองได้ในการมาฟังสารนี้นะคะต่อจักรวาลพยายามที่จะส่งต่อให้ผู้ที่มีบุญทั้งหลายนี้ได้สามารถทำภารกิจนี้ต่อไปโดยที่เข้าใจกระบวนการเพราะว่าทุกๆประสบทุกปัญหาที่คุณประสบเนี่ยล้วนส่งมาเป็นบททดสอบเพื่อที่จะกระตุ้นและปลุกความแข็งแกร่งภายในให้คุณถามว่าบางคนบอกโหอย่างนี้ก็ไม่ควรมาเกิดเลยจริงๆถ้าคุณย้อนกลับไปฟังคำอธิษฐานหรือการอาสาลงมาที่จะทำภารกิจนี้ได้คุณอาจจะไม่พูดแบบนี้แต่คุณอยู่ในยุคปัจจุบันณขณะนี้แล้วคุณดำรงชีวิตตามปกติเหมือนวิถีชีวิตของมนุษย์ทั่วไปเนี่ยคิดได้แต่ว่าทำดีต้องได้ดีนะคะมันก็เลยเป็นลักษณะที่รู้สึกว่ามันไม่ make sense กับคุณมันไม่สมเหตุสมผลนะคะแต่เมื่อคุณได้ฟังพลังงานนี้แล้วคุณจะเข้าใจเพราะทุกการช่วยเหลือผู้อื่นจะสุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันจะไม่ได้ว่างเปล่านะผลลัพธ์มันจะได้ถูกตอบแทนด้วย Ten of Cups คือความสุขอย่างแท้จริงความอุดมสมบูรณ์ทั้งภายนอกและภายในที่คุณจะได้รับเพราะฉะนั้นหากคุณบอบช้ำจากการช่วยเหลือหรือการเกิดมาเป็นคนที่มีดวงครูมีการกระบฏการฝ่ามือนี้นะคะให้คุณเข้าใจเลยว่าช่วงเวลาที่คุณต้องโดดเดี่ยวที่สุดไม่ใช่ช่วงเวลาที่น่าสงสารแต่เป็นช่วงเวลาที่มีความล้ำค่าที่สุดที่คุณจะต้องใช้ความเงียบนี้เหมือนเฮอร์มิตนี้นะคะเพื่อที่จะก่อตัวแล้วปลุกความแข็งแกร่งภายในขึ้นมาแล้วก็เป็นผู้ที่อิ่มเอมเบิกบานเข้าใจความสุขและเป็นผู้ให้ได้โดยที่ความสุขนั้นไม่หมดไม่สิ้นเพราะการที่คุณมีความสุขด้วยภายในแล้วแข็งแกร่งด้วยภายในอย่างแท้จริงคุณจะเป็นผู้ที่ส่งสารให้ทานคนด้วยปัญญาให้ความรู้ให้ไขข้อสงสัยให้ผู้อื่นได้นะคะแต่ในขณะที่คุณยังผูกใจเจ็บกับการที่คิดว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีอยู่เงี้ยคุณจะติดอยู่กับกรงขังแล้วบอบช้ำแล้วก็จะเสียใจอยู่อย่างนั้นโดยที่มันเป็นสภาวะที่เสียเวลาเปล่าในการเกิดมาที่มีค่าของคุณเพราะว่าคุณมาพร้อมกับคุณสมบัติของ The Emperor Queen เหรียญนะคะThe Death เนี่ยคือการที่ rebirth การ ending การลงมาทำภารกิจบางอย่างเพื่อจบบางสิ่งบางอย่างก็หมายถึงหากคุณเป็นผู้นำศาสนาหรือคุณเป็น life coach นะคะใดๆเนี่ยมันทำให้คุณลงมาเพื่อจบเป็นผู้ที่มีสติปัญญามากเพื่อที่จะช่วยแก้ไขปัญหาหรือจบข้อข้องใจจบข้อข้องใจและไขความลับไขปริศนาอะไรยากๆที่มนุษย์ทั่วไปไม่เข้าใจคุณลงมาเพื่อจบสิ่งนั้นและให้สติปัญญาให้คำตอบแก่เขาได้มีตาสว่างกระจ่างขึ้น
และดำรงชีวิตได้อย่างถูกต้องโดยไม่บอบช้ำเพราะว่าคนเราอะมักจะเจ็บปวดและบอบช้ำแล้วสงสัยติดอยู่ในภวังค์นั้นอะกับความไม่รู้คือเวลาคนเราไม่รู้อะไรเราจะเจ็บปวดกับสิ่งนั้นอย่างเช่นเราไม่รู้ว่าทำไมเราถึงต้องจนขนาดนี้เราไม่รู้ว่าทำไมเราถึงต้องทุกข์ขนาดนี้แต่เมื่อเรารู้สาเหตุอะมันเหมือนภูเขาที่แบกไว้เนี่ยมันยกออกจากอกเลยนะเพียงแค่ว่าเสี้ยววินาทีนี้แค่รู้สาเหตุหรือเหตุผลของการเกิดหรือการเป็นอยู่อย่างนี้จริงๆอะเราก็จะเป็นอิสระจากความเจ็บปวดเหล่านั้นเลยแต่คุณอะคือผู้ที่จะต้องลงมาทำหน้าที่นั้นเพราะฉะนั้นคุณจึงจะต้องถูกส่งมาเพื่อได้เรียนรู้บทเรียนแห่งชีวิตเนี่ยหนักหนากว่าชาวบ้านเขาเรียนรู้ละเอียดมากเพราะว่าเรียนรู้เยอะเพื่อต้องมาเป็นครูคนอื่นเนี่ยเขาเรียกว่าภารกิจลับที่คุณจะต้องลงมาพร้อมกับการใช้ชีวิตในคาบของมนุษย์ธรรมดาที่ต้องปากกัดตีนถีบดิ้นรนทำมาหากินแต่ในขณะเดียวกันโอ้โหชีวิตนี่เหมือนเขียนหนังสือได้นะคะคนพลังงานกลุ่มนี้แต่จริงๆเรียนละเอียดลึกซึ้งไปเพื่อเป็นครูให้คนอื่นนี่แหละนี่คือภารกิจลับที่คุณได้อธิษฐานจิตลงมาเพราะฉะนั้นน่ะให้คุณจงเข้าใจแล้วเลิกบอบช้ำเลิกสงสัยเลิกคิดร้ายเลิกรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจต่อสภาวะเส้นทางชีวิตของตนเองนะคะเพราะบทสุดท้ายแล้วคุณจะได้รับความสุขทั้งภายในและภายนอกอย่างแท้จริงคุณจะเป็นคนที่โชคดีมากนะคะทีนี้เช็คพลังงานนิดหนึ่งว่ารางวัลแห่งการตอบแทนของคุณจักรวาลจะให้อะไรโอเคค่ะเมื่อกี้สักครู่นะคะพอดีมันมีคนโทรเข้ามาแล้วมันตัดไปนะคะจักรวาลจะให้อะไรนะคะจากการที่คุณลงมาปฏิบัติหน้าที่ใช้ชีวิตปกติแล้วไม่พอแล้วมีภารกิจลับแฝงเข้ามาด้วยการที่เป็นงานเบานะคะงานซอฟเป็นซอฟต์พาวเวอร์เล็กๆทำงานเบาเพื่อสังคมให้กับสวรรค์เนี่ยคุณจะได้รับอะไรตอบแทนแหละคุณจะเป็นผู้ที่ไม่ว่าใครที่จะพยายามคิดร้ายต่อคุณบุคคลเหล่านั้นจะต้องมีเหตุเพศภัยเกิดขึ้นแก่ผู้นั้นคือแพ้ภัยตัวเองเป็นผู้ที่จะชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายเป็นผู้ที่พูดผีปีศาจจะเคารพยำเกรงนะคะเป็นผู้ที่ดวงแข็งมากดวงใหญ่มากเป็นผู้ที่ไม่ว่าคิดจะลงมือแข่งขันหรือทำอะไรแล้วนั้นจะประสบความสำเร็จทั้งสิ้นไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะหนักหนาแค่ไหนแต่บุคคลคนนี้จะมีลักษณะพิเศษในเรื่องของสติปัญญาความแข็งแกร่งอำนาจวาสนาบารมีจะทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคนั้นไปได้โดยดีเป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ใครที่คิดร้ายมุ่งร้ายด้วยจะมีเหตุเพศภัยเกิดขึ้นแก่คนผู้นั้นและเป็นคนที่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะไม่อดอยากจะไม่อดตายในเรื่องของวัตถุเงินทองในบั้นปลายชีวิตเนี่ยหากคุณไม่ได้เป็นผู้ที่ร่ำรวยได้ด้วยตัวเองจะกำเนิดบุตรหลานบริวารที่เขาเรียกว่าถูกประทานมาให้มีบุตรมีหลานมีบริวารเป็นทรัพย์จะช่วยหนุนนำดูแลเกื้อกูลเรายามแก่เฒ่าจะไม่โดดเดี่ยวแล้วที่เลิศไปกว่านั้นคุณสั่นกระดิ่งเดอะซันเนี่ยคือไพ่ที่ดีที่สุดในเมเจอร์คาน่าแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดีในโลกนี้แหละไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จความสุขความดีชื่อเสียงเงินทองความสุขภายในความสุขอย่างแท้จริงความสุขอย่างแท้จริงที่ใครก็จะต้องอิจฉาคุณเนี่ยจะบังเกิดขึ้นแก่คุณจะเป็นรางวัลตอบแทนให้กับคุณในบางคนเนี่ยอย่าเพิ่งท้อใจกับชีวิตไปสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารคุณอาจจะเป็นวัยกลางคนอยู่ช่วง35อยู่ตอนนี้20 26อยู่หรือ25อยู่คุณเพิ่งจะมีลูกเล็กอ่อนๆและเห็นเพื่อนเขาประสบความสำเร็จไปแล้วมีบ้านมีรถมีธุรกิจใหญ่โตคุณอย่าเพิ่งไปท้อเมื่อถึงวัยที่ลูกคุณเติบใหญ่นะบางคนมีตอนนี้แล้วไปจนอนาคตแต่คุณเนี่ยมันจะค่อยๆคลาบเคลื่อนขึ้นไปแบบเนี้ยตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองอยู่ตรงนี้อยู่แต่ในอนาคตมันไปเรื่อยๆจนถึงจุดสุดยอดแล้วเป็นเหรียญทองแห่งเส้นชัยกลายเป็นว่าบางคนที่คุณเคยอิจฉาชีวิตเขาสุดท้ายกลับมาอับจนกลับมาตกทุกข์ได้ยากเพราะลูกผาน
อย่างนั้นเป็นแต่ตัวคุณมันจะไม่มันจะเป็นค่อยๆเคลือบไปแบบนั้นแล้วสุดท้ายคุณจะอิจฉาสุดท้ายแล้วถ้าตัวคุณไม่ได้นำคุณไปสู่ชัยชนะอย่างแท้จริงคุณก็จะมีบุตรหลานคอยอุ้มชูแต่ในกรณีหนึ่งก็หมายความว่าตัวคุณเนี่ยจะสามารถนำตัวเองก้าวไปสู่ความสุขชัยชนะความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งความสำเร็จอย่างแท้จริงด้วยตัวคุณเองเช่นกันเพราะว่าจะมีเส้นทางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คอยผลักดันคอยหนุนนำอยู่เบื้องหลังคนพลังงานกลุ่มนี้จะไม่มีวันตกทุกข์ได้ยากจะเป็นคนที่มีดวงมีบารมีดวงใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่ๆที่มากด้วยบุญบารมีคอยตรวจตาคอยสอดส่องคอยจ้องเพ่งเล็งชะตาชีวิตคุณอย่างใกล้ชิดเพราะฉะนั้นอุปสรรคปัญหาสิ่งเลวร้ายอันใดจะไม่สามารถทำอันตรายต่อคุณได้แม้ว่ามันถึงตัวคุณแล้วสิ่งเหล่านั้นจะย้อนกลับหาเขาแบบรุนแรงเป็นมหันตภัยเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องท้อแท้ไปเส้นทางชีวิตของคุณอาจจะมีความยากลำบากหน่อย1ละเจอคนกลั่นแกล้งเจอคนไม่จริงใจด้วยตลอดเวลาเจอคนอิจฉาริษยามาตลอดชีวิตไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาใดมีเพียงคุณเท่านั้นที่ช่วยคุณได้คนอื่นช่วยไม่ได้แต่พอคนอื่นมีปัญหาคุณช่วยได้หมดแต่พอคุณตกทุกข์ได้ยากมาหรือคุณอยู่ในสภาวะที่มีปัญหาเนี่ยไม่มีใครช่วยได้เลยการที่ไม่มีคนช่วยเขาปรารถนาเช่นนั้นสวรรค์ปรารถนาเช่นนั้นเพราะในช่วงที่คุณเหมือนเขาบอกว่าเวลาที่สถานการณ์ของคนเรามันทุกข์ที่สุดเราจะเห็นฮีโร่เขาก็เลยต้องสร้างสถานการณ์นั้นเพื่อให้คุณแอคทีฟตะเกียกตะกายแล้วดึงเอาแบบจุดนักรบนักสู้นั้นออกมาจากภายในจิตใจของคุณมันจะทำให้คุณสร้างกระบวนการบางอย่างเพื่อที่จะตะเกียกตะกายที่จะอยู่รอดมาเป็นเกราะคุ้มกันในด้านจิตใจที่แข็งแกร่งขึ้นพยายามตะเกียกตะกายให้อยู่รอดมันจะสรรหาทุกวิถีทางความสติปัญญาความเฉลียวฉลาดมันจะเกิดขึ้นในสภาวะตรงนั้นนั่นเป็นสิ่งที่เขาพยายามทดสอบแล้วพยายามฝึกคุณต่างหากนั่นแหละเป็นสิ่งที่เขาจึงไม่ปรารถนาที่จะให้ใครได้ร่วมเคียงข้างเลยเวลาคุณมีอุปสรรคปัญหาเพราะเขาต้องการที่จะสอนคุณไปด้วยนะคะคุณก็จะลงมาสร้างบารมีไม่พอก็ได้ฝึกสติปัญญาฝึกความแข็งแกร่งภายในจิตใจออกสู่สภาวะภายนอกด้วยเมื่อคุณก้าวผ่านมันได้คุณก็มาเป็นครูให้คนอื่นอีกเพราะว่าคุณตั้งจิตอธิษฐานมาเป็นผู้ช่วยแห่งสวรรค์มาทำภารกิจลับเหล่านี้เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นผู้ให้สติปัญญาให้ทานคนด้วยสติปัญญาให้ข้อกระจ่างข้อแก้ไขจากผู้คนไม่ที่ปรึกษาให้กับหน่วยงานหรืออาชีพที่คุณทำอยู่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนและตัวเองเป็นอย่างมากนะคะจงภูมิใจในภารกิจนี้สิ่งที่ไพ่อยากบอกในก่อนจะปิดไปคืออะไรบ้างออกมาตรงเหมือนกันนะเวลาที่คุณให้อภัยคุณจะถูกเยียวยาแล้วเวลาที่คุณปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นคุณก็จะเติบโต forgive and learning นะคะเป็นลักษณะว่าอะไรก็ตามที่คุณเคยผ่านช่วงเวลาอันบอบช้ำเลวร้ายทุกข์ยากใดๆนั้นให้คุณให้อภัยแล้วคุณจะถูกรักษาและถ้าเมื่อคุณปล่อยสิ่งปวดร้าวนั้นไปคุณจะเติบโตเพราะฉะนั้นให้ใช้เอาง่ายคำว่าผิดเป็นครูให้นำประสบการณ์เรื่องเลวร้ายนั้นมาผลักดันตัวเองให้เอาสิ่งนั้นมาเป็นครูแล้วก็อย่าโอบกอดความเจ็บปวดเหล่านั้นไว้ปลดปล่อยมันไปเราจะได้เติบโตให้อภัยกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นอย่ามองมันเป็นเรื่องที่ว่าคุณโชคร้ายแล้วคุณจะได้รับการรักษากับความที่ไม่รู้ความที่เจ็บปวดเหล่านั้นภายในจิตใจแล้วสิ่งที่ไพ่อยากบอกก็คือเรื่องราวดีๆวันดีๆชะตากรรมดีๆสิ่งดีๆกำลังอยู่ระหว่างทางที่จะมาถึงชีวิตคุณนะคะเพราะฉะนั้นทำดีต่อไปอดใจรออีกสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณก็จะได้รับสิ่งดีตอบแทนในไม่ช้านี้แล้วนะคะแล้วก็ใบสุดท้ายบอกว่าอย่าคาดหวังกับอะไรแต่จงซาบซึ้งกับทุกๆหนทางทุกๆเส้นทางในชีวิตที่โชคชะตาได้ส่งมาให้คุณนะคะก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ
ในการทำนายวันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาฟังไม่มากก็น้อยนะคะหากพูดผิดประการใดนะคะไม่ถูกใจใครในการทำนายในครั้งนี้แม่หมอก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยอย่างสูงนะคะก็ย้ำอีกครั้งให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยและ enjoy กับการรับฟังในวันนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ